แอบมาร้องไห้อีกแล้วเหรอพ่อบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าร้องไห้ไปเลยไปนอนซะไปพ่อให้ไปไงลูกคิดถึงคุณมากนะผมก็เหมือนกันแต่คุณไม่ต้องห่วงนะผมจะสอนให้เขาเป็นลูกผู้ชายที่เข้มแข็งบอกให้นอนไงทำไมไม่ไปนอน